เฮ้ยภูเขาแล้วฮาวายเห็นปะสวยมากเดินมานี่มาเร็ว Bullet, pear, right, cherry, bullet, yum, bullet, pear, right, cherry, bullet, yum. I'm the biggest hit, I'm the biggest hit on the stage. I'm the biggest hit, I'm the biggest hit on the stage. I'm the biggest hit, I'm the biggest hit on the stage. I'm the biggest hit, I'm the biggest hit on the stage. สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเชนอีกแล้วนะครับกับช่องราเชน THU ครับซึ่งวันนี้นะครับเชนก็กำลังจะพาทุกๆคนนะครับไปที่ประเทศอเมริกานะครับผมจะไปในรัฐฮาวายซึ่งจริงๆแล้วทริปนี้ผมมันนัดกับแม่มานานแล้วนะคือแม่ผมก็แบบจองให้มานานแล้วว่าเดี๋ยวจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาปุ๊บคือผมลืมว่าวันนี้ผมต้องไปฮาวายนะครับเนื่องจากจริงๆแล้วว่าตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาจากไต้หวันแค่2วันเองแล้วก็ต้องบินต่อแล้วไปฮาวายนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผมเหนื่อยนิดนึงแต่ไงก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องไปอยู่ดีแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับว่าประเทศฮาวายหรือว่าอเมริกามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปเจอกันนะครับกับทริปครอบครัวของเชนไปเลยเย้แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะนั่งเครื่องบินไปที่สนามบินฮอนโนลูลูนะครับเพื่อที่เราจะไปที่ฮาวายกันนะครับและอันนี้ก็คือคุณแม่ของผมเองมาพอดีเนื่องจากคือเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะแย่มากกับตัวผมและตัวคุณแม่ผมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมกับแม่เนี่ยหลังจากที่เราเข้ามาที่ King Power แล้วเราก็ได้ซื้อของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นใช่ป่ะพอซื้อเสร็จปุ๊บตอนที่เราเช็คเงินเนี่ยมันแบบตอนเซ็นเนี่ยเขาหยิบปากกามาแล้วเหมือนแบบเขารีบมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีพนักงานท่านหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ปากกาเนี่ยมันโดนกระเป๋าคุณแม่ผมนะครับซึ่งมันก็เป็นกระเป๋าที่มันมีมูลค่าค่อนข้างสูงนิดนึงมันคือแบบAmazing เนี่ยแล้วเขาก็แบบเอาปากกาแบบปาตวัดมาโดนกระเป๋าของแม่ผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าแบบค่อนข้างแบบรู้สึกแย่มากๆเพราะกระเป๋าใบหนึ่งมันก็ไม่ใช่ราคาน้อยๆหรือว่ามันมีแบบคุณค่าทางจิตใจกว่าเราจะหามันมาได้มันก็ยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็คือกระเป๋าใบนี้นะครับที่เมื่อกี้โดนเอาปากกากีใส่อันนี้ก็คือรอยที่โดนขูดไปซึ่งมันอาจจะเป็นแค่รอยเล็กๆนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นแต่ว่าการทำสปาครั้งนึงการที่ผมเอาไปทำให้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เหมือนแบบโดนเอาปากกาทิ่มกระเป๋าครั้งนี้ชิวทำไมอะมาเราไม่ควรชิวเลยนะทำไมมาถึงชิวอะปล่อยวางไงคะอ๋อเหรอ กระเป๋าก็คือกระเป๋าแม่ก็คือแม่โอเคหลังจากเมื่อกี้ใช่ป่ะคือม้าผมก็ชิลอย่างที่เขาพูดจริงๆแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบให้เหมือนแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยผมรู้ว่ามันคืออุบัติเหตุมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยก็โอเคปล่อยวางก็ได้โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่บนเครื่องบินนะครับซึ่งกำลังจะนั่งจากกรุงเทพไปสู่ไทเปเพื่อจะเปลี่ยนเครื่องไปที่ฮอนโนลูลูนะครับแล้วแต่เมื่อกี้พอดีผมอยู่บนเครื่องนะครับขอน้ำแอร์โฮสเตสแก้วนึงนะครับพูดยังไงดีวันนี้ผมก็จะมาสอนนะเป็นคำง่ายๆเบสิกมากๆก็คือวอเย่าสวยอีเปซึ่งถ้าเกิดแปลตรงตัวอันนี้เป็นพูดง่ายๆนะก็คือวอแปลว่าฉันยาวแปลว่าอยากสวยแปลว่าน้ำอีเปคือ1แก้วนะครับเดี๋ยวเนี่ยสอดแทรกความรู้ระหว่างทริปเย้ตอนนี้นะครับเราถึงกันที่ฮอนโนลูลูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะไปฮาร์เบอร์ซึ่งเท่าที่รู้มามันคือเหมือนแบบที่เก็บเรือของทหารสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งมีสงครามเราก็ไปดูโอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เหมือนจะถึงแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นสถานที่ที่เรากำลังจะมานะครับเราจะมาดูเรือรบครับเราจะแปะรูปให้ดูว่ารูปเป็นยังไงเมื่อกี้
นะครับหลังจากที่เราบอกว่าเราไม่ได้เข้าไปถ่ายใช่ไหมสรุปเราได้เข้าไปถ่ายนะครับโดยการที่เราเสียกันคนละ15 เหรียญเพื่อเข้าไปถ่ายรูป15 นาทีแล้วก็ออกมานะครับตอนแรกเขาเหมือนแบบจะไม่ให้เราซื้อทิเก็ตเพราะว่าเขาบอกเราว่ามันไม่คุ้มคุณหรือเปล่าแบบเข้ามามีทัวร์ข้างล่างด้วยนะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเรามาถ่ายรูปครับ เสียไปคนละ15 เหรียญครับ30 เหรียญแล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะไปเข้าโรงแรมที่ฮาวายครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูชายหาดฮาวายกันว่าสวยขนาดไหนไปเจอกันและตอนนี้นะครับเราก็ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วสบายมากนะเพราะว่าไม่ร้อนนะครับแล้วเราก็แฮปปี้มากสำหรับทริปนี้นะครับเราจะพักกันที่โรงแรมเชอร์ตันทั้งหมด5 คืนเลยนะครับส่วนตอนนี้นะครับขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับโอเคครับตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับกับม้านะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกไปชายหาดเพื่อไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ชายหาดเดี๋ยวจะพาไปดูว่าชายหาดฮาวายเนี่ยจะสวยขนาดไหนไปเลย เฮ้ยเห็นภูเขาแล้วฮาวายเห็นปะสวยมากเดินมานี่มาเร็วสวยมากมันสวยมากทุกคนแบบเห็นปะเห็นวิวปะคือมันเป็นภูเขาเหมือนแบบส่วนใหญ่ที่ฮาวายมันจะเป็นภูเขาไฟนะเพราะว่าเกาะเนี้ยมันเกิดขึ้นได้จากเหมือนแบบการปะทุของภูเขาไฟแล้วก็มันเป็นก้อนหินแล้วรวมตัวกันเป็นเกาะแล้วก็บวกกับน้ำทะเลคือมันใสมากสวยมากปะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่บนบีชของฮาวายบีชแล้วนะครับและนี่ก็คือวิวของฮาวายบีชนะครับค่อนข้างจะสวยมากๆผมชอบมากๆแล้วก็ที่นี่คนค่อนข้างดีมากๆเลยครับ แล้วก็หมายถึงตัวเรานิดนึงด้วยนิดเดียว คุณเล่นนะครับและนี่ก็คืออินเสิร์ตของฮาวายนะครับน้ำทะเลค่อนข้างที่จะใสมากๆสวยมากๆก็ตรงนั้นก็จะมีเห็นพระจันทร์นิดนึงนะครับบนท้องฟ้าแต่ว่าคนน่าจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเชนขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวกันเจอกันแล้วเราก็ถึงร้านอาหารจีนที่เรามากินข้าวนะครับซึ่งมันอยู่ข้างโรงแรมของเราและตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต้องนอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปแล้วครับเจอกันI don't wanna see you cry. You don't have to feel this emptiness. She said I love you till the day that I die. Well, maybe she's right. 'Cause I don't wanna. Morning ครับกับวันที่2ที่ฮาวายนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อไปกินเบรคฟาสต์นะครับแล้วเดี๋ยวเช้านี้เราจะ Till the
feel right. ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวของฮาวายนะครับนี่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งหลาย ซึ่งเยอะมากๆ อยู่ดีจุดชมวิวก็มีไก่ด้วยแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีก็กำลังกลัวไก่แย่งอาหารมากิน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วอลมาร์ทนะครับเนื่องจากว่าวันนี้จริงๆแล้วสภาพอากาศเนี่ยมันค่อนข้างร้อนมากๆแม้กระทั่งคนขับรถเนี่ยผมถามเขาว่าปกติฮอนโดลูลูอากาศร้อนแบบนี้ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าฮอนโดลูลูคือหมู่เกาะแห่งสวรรค์แบบ paradise อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำว่า paradise เนี่ยมันแปลว่าเป็นประเทศที่มันไม่เคยร้อนเกินแล้วมันก็ไม่เคยเย็นเกินมันทำให้ที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าหมู่เกาะแห่งสวงสวรรค์นะครับซึ่งเขาบอกว่าวันนี้โชคร้ายมากๆเพราะว่าไม่เคยเจออากาศร้อนแบบนี้เลยอินเสิร์ตของที่วอลมาร์ทเราก็จะเอาอันนี้ไปลองชิมกัน ตอนนี้เราก็มาซื้อขนมนะครับ นี่คือม้าของผมนะครับ กับวอลมาร์ทชุดเข้ากันมาก That's it you just have to wait right โอเคครับ ตอนนี้เราซื้อของกินกับของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อมานิดหน่อย มีเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็มีของกินนิดหน่อย อันนี้เป็นอันที่อยากลองกินด้วย อันนี้เป็นน้ำส้มที่มาชอบนะครับเขาโอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปกินข้าวกลางวันกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารไทยโอเคครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พระราชวังที่ฮาวายนะครับเราก็ได้เปลี่ยนชุดกันเตรียมที่จะถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วนี่คือชุดม้าวันนี้เราก็เป็นทีมเวอร์ซาเช่เบาๆนะครับสำหรับช่วงบ่ายแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นเราก็จะพาทุกคนไปที่หาดฮาวายกันอีกรอบนึงนะครับเจอกันนะครับโอเคครับตอนนี้เรากำลังตัดสินใจที่จะซื้อทัวร์เรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างนั่งเฮลิคอปเตอร์บินรอบเมืองหรือว่าเรือดำน้ำเพื่อไปดูปลาข้างล่างนะครับตอนแรกจริงๆแล้วผมกับม้าเนี่ยตัดสินใจว่าจะไปทั้ง2อันเลยเพราะว่ามันเลือกไม่ได้แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าไม่สามารถไปทั้ง2อันได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทั้ง2อันเนี่ยมันความดันอากาศแล้วก็ร่างกายเราเนี่ยไม่ไหวจะทำให้ข้างในร่างกายเราเนี่ยอาจจะพังได้เหมือนแบบคราวที่แล้วม้าเคยมีประสบการณ์ไปทั้งขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปว่ายน้ำลงมาต่อแล้วก็บินต่อดำน้ำแล้วมาเส้นเลือดในตาแตกออกมาเขาก็เลยเหมือนแบบบอกว่าอย่าไปเลยมันไม่โอเคต่อ your healthy อะไรอย่างงี้ผมก็เลยตัดสินใจกันว่าจะไปแค่เฮลิคอปเตอร์อันเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเป็นยังไงโอเคครับแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปฮาวายบีชกันอีกรอบหนึ่งเพื่อไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปเล่นน้ำทะเลนิดหน่อยแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะไปกินข้าวโปรแกรมเหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อวานเลยเดี๋ยวไปเจอกันนะครับไปเลยโอเคครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปที่บีชของฮาวายกันอีกรอบนึงนะครับเพื่อที่เราจะไปถ่ายรูปนะครับแต่คราวนี้มันจะไม่ใช่มุมเดิมเพราะว่ามุมคราวที่แล้วเนี่ยเราออกมาจากโรงแรมขวานะครับแต่ว่าครั้งนี้เราออกไปด้านซ้ายเพราะฉะนั้นมันก็เป็นคนละมุมแล้วมันก็จะมีความสวยที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูรูปมาเนี่ยด้านขวาจะเป็นเหมือนแบบทะเลทรายถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพวกเหมือนแบบออกแนวฮาวายมากกว่าเพราะว่าจะมีพวกต้นมะพร้าวสูงๆเยอะมากกว่านะครับและเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำแล้วไปดูกันก็เดินเล่นอยู่ตามชายหาดฮาวายนะครับนี่ส่วนฝรั่งก็จะแบบนั่งอาบแดดกันส่วนเราก็พยายามหนีแดดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่คนขาวเป็นเราขาวเราก็อยาก